Congratulations, Stamp. We Thank are you. so excited that you won the fight. Can you tell us, did you feel like you were defending Muay Thai after Julie, a kickboxer? Because, you're a Muay Thai specialist, Julie, kickboxer specialist. Were you representing Muay Thai in the circle? ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับชัยชนะในวันนี้สแตมรู้สึกไงบ้างหลังจากที่แข่งขันเสร็จไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเราได้เหมือนกับแข่งขันมวยไทยไหมในการแข่งขันเพราะว่าตัวเองก็เป็นถนัดทางด้านมวยไทยในขณะที่จูลี่ถนัดทางด้านคิกบ็อกซิ่งลองเล่าให้ฟังหน่อยไฟนี้ก็เป็น MMA ค่ะมันไม่ใช่มวยไทยอยู่แล้วกติกามันเป็น MMA แต่แค่ว่าไฟนี้แตมใช้มวยไทยเยอะมากพอสมควรเพราะว่าจูลี่เขาพยายามเล่นข้างบนพยายามยืนสู้ในยกแรกแล้วพอปลายยกเขาเหมือนว่าเขาสู้หนูไม่ได้แน่นอนเป็นตามแผนหนูแน่นอนก็คือยังไงเขาสู้มวยไทยหนูไม่ได้อยู่แล้วเขาต้องเอาหนูนอนอยู่แล้วก็คือหนูก็ป้องกันเขาได้หนูก็ทุกอย่างทั้งแรงทั้งร่างกายทั้งความสดหนูดีกว่าเขาก็เลยเอาชนะเขามาได้ค่ะอันนี้หมายถึงปลายยกใช่ทั้งปลายยกแล้วก็คือเหมือนว่าเขาสู้เกมยืนเราไม่ได้เขาจึงต้องเปลี่ยนแผนเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะน็อกหนูแล้วเขาก็บอกว่ามวยไทยของหนูเนี่ยไม่ดีเท่าเขาไม่เหมาะกับ MMA ก็วันนี้หนูแสดงให้เขาเห็นแล้วว่าหนูดีกว่าเขาแล้วเขาก็เลยต้องเปลี่ยนแผนมาเป็นเล่นเกมนอนแต่เผอิญเขาสู้แรงไม่ได้ Okay, like today fights is an MMA, not really a Muay Thai, but my skillful is on Muay Thai, and then Julie is kickboxing, and Julie is trying to fight in kickboxing with me, so that's why I'm trying to do my Muay Thai skill with her because I know that I am better than her. And anyhow, like when I'm trying to do Muay Thai, I already know that she cannot compete with me, and then she gonna lose. So that's why she's trying to bring me down, try to take me down, and then I try to defend her in the last round. And that's how I can prove myself that she is wrong, that she did mentions a lot. She's previously do a big talk about like overrate on my MMA skill on that. But actually, we did see that your ground and pound is so scary. You are actually really, really good on ground. Have you been focusing a lot on, your ground skills recently, especially leading up towards this fight? ก็ก่อนที่จะได้มาแข่งขันในไฟล์นี้คือทางผู้สัมภาษณ์เนี่ยมองเห็นว่ากราวเกมของสแตมเนี่ยได้มีการพัฒนาการขึ้นค่อนข้างเยอะสแตมได้มีโอกาสได้โฟกัสกราวเกมเนี่ยก่อนที่จะขึ้นแข่งขันครั้งนี้หรือเปล่าส่วนมากแตมจะพยายามหนีเทคดาวน์ค่ะเหมือนแบบโดนเทคดาวน์ไปแล้วหนียังไงประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นพวกท่าต่างๆที่จะต้องฝึกให้จนชินก็ไม่ได้โฟกัสอะไรพอสมควรเท่ากับไฟที่ต่อยอาริโอนาค่ะส่วนมากจะโฟกัสมวยไทยค่ะเพราะว่ากะว่าจะเล่นเกมยืนให้มากที่สุดค่ะไฟเนี้ย Well, to be honest, for ground game, yes, of course, I did train, but I didn't more like to defend my opponent to take me down. In this fight, I prepare more on my striking game, like comparing to Aliona, that I did prepare more on my ground game because my opponent in this fight, Julie, she is quite good in kickboxing, which is striking. So I did heavily focus on more on my striking rather than ground game. So you see, Ritu is a wrestler. How do you think you match up against her? ก็ไฟต์ต่อไปเป็นรอบชิงชนะเลิศระหว่างสแตมและริตูนะคะซึ่งริตูเนี่ยเขาเป็นนักมวยปล้ำอยู่แล้วเป็นตรงนี้แล้วคิดว่าสแตมจะต่อสู้ยังไงบ้างก็คงจะใช้มวยไทยดักเอาประมาณว่าพอเขาจะมาเทคดาวน์เราก็คงจะต้องใช้เข่าสวนไปก็คือเขาจะต้องขู่ให้เขากลัวไม่ให้เขาเทคดาวน์เราได้แล้วก็เล่นระยะเอาประมาณว่าต้องรักษาระยะไม่ให้เขาถึงตัวเราได้ง่ายค่ะ Well, what I can think in my mind right now, like I already know how good Ritu is on wrestling, and then I was thinking like I'll try to keep the distance with Ritu. That
I will not want her to keep close to me, and I will use my Muay Thai skill to keep long range with her. You stared down with Ritu in the circle earlier, did you get a feel of, how Ritu is? Did she seem nervous to you or very confident? What do you think when you stared down with Ritu earlier? ก็หลังจากที่เห็นริตูได้แข่งขันในวันนี้นะคะแซมรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกกลัวรู้สึกประหม่าหรือรู้สึกมั่นใจ รู้สึกประหม่าค่ะเพราะว่าลิตูเป็นคนที่แข็งแรงมากแล้วก็เก่งท่านอนสุดๆเลยค่ะแต่วันนี้แตมดูการชกของเขาแล้วแตมรู้สึกว่าตัวแตมจะอ่อนซ้อมไม่ได้แล้วก็จะต้องดีกว่าเดิมในการต่อยครั้งนี้เพื่อซ้อมให้ดีกว่าเดิมเพื่อไปต่อยกับเขาในครั้งหน้าค่ะ Well, after I watched her fight, like Ritu is kind of like a big challenge, and then like I need to try my best. I need to be the better preparation for my next fight competing with her because she is very good on ground game on wrestling, and then I will need to even more ready to be competing with her in the next fight. Talking about being ready, right? How ready is she at this point? Does she think, she is for the finals? How ready at this stage is she? Does she think that she still have quite a bit to work on, or is she like kind of ready already for Ritu? พูดถึงไฟต์ต่อไปไฟต์รอบชิงชนะเลิศกับลิตูตอนนี้เนี่ยสแตมมีความพร้อมมากแค่ไหนพร้อมหรือยังหรือว่ามีอะไรที่ต้องกลับไปฝึกฝนเพิ่มเติมก็ต้องกลับไปฝึกฝนเพิ่มเติมค่ะก็คือเกี่ยวกับท่านอนค่ะเกี่ยวกับการเทคดาวน์ของลิตูค่ะเพราะว่าลิตูเป็นคนที่แข็งแรงแล้วก็รู้ในการปั้มคุมเกมยังไงคือเขาเก่งค่ะเราจะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดในการซ้อมของเราแล้วก็เอามาต่อยกับเขาฉลาดกว่าเขาเร็วกว่าเขาต้องดีกว่าเขาค่ะ I will definitely need to train more, especially on my takedown game plan. In the ring, in the next fight, I competing with Ritu. I will need to be my game plan need to be like smarter than her. So I will need to be win. Ideally, how does she see herself winning against Ritu Phogat? คิดว่ามองภาพตัวเองว่าจะชนะริตูได้ยังไงบ้างน่าจะไม่เตะก็เข่าไม่ก็ศอกถ้านอนก็คงไม่มีทางชนะเขาค่ะได้แค่ป้องกันเขาแต่ถ้าเรื่องมวยยืนถ้ารักษาระยะห่างได้หนูว่าหนูมีสิทธิ์ชนะเขาเป็นหลายเท่าตัวค่ะ I am thinking if I try to keep my distance in that fight like with Ritu, and then I'll try to punches, I'll try to kick clinches, I'll try to knee or kicking, I will have chance to win her.